สวัสดีค่ะทุกคนก็ Happy New Year นะคะ2018แบบ2018แล้วเนาะมีความรู้สึกว่ามันเร็วมากอย่างที่วอร์มทำเป็นประจำทุกปีนะคะแบบต้นปีหรือว่าท้ายปีเนี่ยวอร์มก็จะมารีวิวเครื่องสำอางนะคะที่วอร์มแบบใช้บ่อยมากที่สุดนะคะในปีที่ผ่านมานะคะในปี2017ที่ผ่านมานะคะก็มีหลายตัวมากนะคะที่วอร์มแบบชอบแล้วก็อยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะว่าแบบทำไมวอร์มถึงชอบตัวนี้อะไรอย่างนี้นะคะแต่คราวนี้นะคะที่วอร์มมาในหน้าสดเนี่ยเพราะว่าคือวอร์มอยากจะมาใช้ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะว่าวอร์มเนี่ยใช้ลงแต่งหน้ายังไงนั่นเองนะคะก็ไปดูกันได้เลยค่ะบนหน้าวอร์มตอนนี้นะคะวอร์มก็ลงเดย์ครีมเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะแต่งหน้านะคะรองพื้นนะคะที่วอร์มโปรดปรานมากเลยนะคะในปี2017ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นของ Urban Decay นะคะตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Urban Decay All Nighter นะคะ Waterproof Long Wear Liquid Foundation นะคะวอร์มใช้ในเฉดเบอร์3นะคะตอนนั้นเนี่ยวอร์มไปซื้อ Urban Decay Setting Spray นะคะแต่คือวอร์มเห็นตัวนี้แล้วแบบคือแพคเกจจิ้งมันโดดเด่นมากนะคะวอร์มก็เลยซื้อมาลองใช้นะคะหลังจากซื้อมานะคะก็เป็นรองพื้นที่แบบวอร์มใช้บ่อยที่สุดเลยนะคะแบบใช้แต่งหน้าไปมหาลัยนะคะเพราะว่ามันอยู่ติดทนนานนะคะแล้วก็แบบหน้าไม่ดรอปด้วยนะสีก็ไม่เปลี่ยนใช้ได้เลยแล้วก็ระดับปกปิดนะคะวอร์มคิดว่าปานกลางถึงมิดชิดเลยนะวอร์มลงแค่เลเยอร์เดียวก็แบบโอเคแล้วอะไรอย่างนี้แต่ถ้าวอร์มเป็นสิวอย่างเงี้ยวอร์มก็จะมาลงอีกสักเลเยอร์หนึ่งแค่ตรงบริเวณนั้นอย่างเดียวนะคะแต่คือแบบอยู่ติดทนนานจริงนะชอบมากคอนซีลเลอร์นะคะสำหรับคอนซีลเลอร์ในปีที่ผ่านมานะคะวอร์มใช้ของ Maybelline Fit Me นะคะบ่อยมากที่สุดนะคะคือแบบแพคเกจจิ้งหายไปหมดแล้วเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะคะในปีที่ผ่านมาเนี่ยวอร์มซื้อประมาณ2หลอดนะคะแล้วก็ใช้หมดเลยนะคะรู้สึกว่าอันเนี้ยหลอดที่3แล้วมั้งที่วอร์มใช้มาก็วอร์มก็เอามาปกปิดใต้ตานะคะแล้วก็ไฮไลท์ตรงจมูกด้วยนะปกปิดรอยแดงตรงปีกจมูกแล้วก็ไฮไลท์ตรงคางนะคะคือที่วอร์มชอบคอนซีลเลอร์ตัวนี้นะคะเพราะว่ามันเกลี่ยง่ายอย่างแรกเลยนะแล้วก็แบบสีไม่ดรอประหว่างวันนะคะปกปิดโอเคใช้ได้เลยแล้วก็อย่างหนึ่งที่วอร์มชอบเกี่ยวกับคอนซีลเลอร์นี้นะคะคือมันไม่เป็นขุยนะคะพอเกลี่ยไปแล้วคือมันเกลี่ยง่ายใช้ได้ชอบมากหลังจากลงรองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์ไปแล้วนะคะเราก็จะต้องมาลงแป้งกันแป้งเนี่ยที่วอร์มชอบใช้มากที่สุดในปี2017นะคะแต่คือแบบจริงๆแล้วคือมันไม่น่าเรียกว่าแบบเป็นประจำปีแต่คือมันโดนกว่าทุกๆตัวที่วอร์มใช้มาในปี2017นะคะแล้วคือวอร์มเพิ่งซื้อตอนที่วอร์มกลับไปไทยตอนประมาณพฤศจิกาแล้ววอร์มคิดว่าสาวๆหลายๆคนคงมีไว้ในครอบครองแล้วนะคะแต่คือวอร์มเพิ่งลองใช้นะคะก็คือของ Gino McCrae นะคะ The Professional Makeup นะคะ Powder Foundation นะคะวอร์มนะคะใช้สีเบอร์1นะคะ Creamery Creek นะคะคือตอนที่วอร์มกลับไปเมืองไทยเนี่ยวอร์มเล็งซื้อตัวนี้ไว้เลยนะคะเพราะว่าวอร์มดูรีวิวของพี่ลิกนะคะพี่ลิกกะนะคะก็พี่ลิกเนี่ยเขาบอกไว้ว่าแบบถ้าจะไปซื้อแป้งผสมรองพื้นนะคะตัวนี้แบบโดนมากก็เลยวอร์มต้องโดนนะคะเพราะตอนกลับไปเมืองไทยใช่วอร์มก็จะใช้พับของเขานะคะแล้วก็กดแป้งของเขาลงไปตรงใต้ตานะคะเพราะว่าจะได้เซตแบบคอนซีลเลอร์ใต้ตาให้แน่นปึกเลยนะคะวอร์มก็จะเซตตรงที่วอร์มลงคอนซีลเลอร์ไปตรงบริเวณจมูกด้วยนะคือวอร์มเป็นคนผิวผสมนะคะพอมันตรงไหนมันจะเริ่มมันตรงจมูกก่อนเลยนะก็เลยต้องลงแบบนี้นะคะสิ่งที่วอร์มชอบมากที่สุดเกี่ยวกับแป้งตัวนี้นะคะก็คือเนื้อมันเนียนละเอียดมากเลยนะคะแล้วก็กลิ่นมันก็หอมด้วยนะคือพอหมดวันแล้วนะคะหน้าสียังไงนะคะตอนแรกก็ยังเป็นสีอย่างนั้นเหมือนเดิมนะคะซึ่งวอร์มแบบชอบมากหลังจากลงพับเสร็จนะคะส่วนใหญ่เนี่ยวอร์มก็จะใช้แปรงนะคะมาลงส่วนอื่นอีกทีนะคะที่วอร์มไม่ได้ลงตรงพับไปนะคะเป็นส่วนที่แบบหน้าวอร์มไม่มันนะวอร์มก็จะไม่ลงพับนะคะที่เขียนคิ้วสุดโปรดนะคะในปี2017ที่ผ่านมานะคะคือตอนวอร์มไปอเมริกาเนี่ยแล้ววอร์มได้มานะคะก็คือของ Anastasia นะคะ Beverly Hills Lip Balm Pomade นะคะในสี Medium Brown คือหลังจากที่วอร์มซื้อนี้จากอเมริกานะวอร์มไม่ได้ใช้ที่เขียนคิ้วอันอื่นเลยใช่เพราะว่ามันโดนใจมากส่วนใหญ่นะคะวอร์มก็จะใช้กับแปรงของ Eco Tools นะคะเป็นแปรงหัวตัดอย่างนี้นะคะคือเมื่อก่อนนะคะส่วนตัวเนี่ยวอร์มไม่ชอบใช้ที่มันเป็นเจลหรือว่าอะไรพวกนี้เลยนะเพราะว่า
วอร์มเนี่ยเขียนคิ้วไม่เก่งมากเลยแต่ไหนๆวอร์มก็ซื้อตัวนี้จากอเมริกาแล้วนะคะวอร์มก็มีเป้าหมายว่าเราต้องเขียนคิ้วกับอีตัวนี้ให้ได้นะคะที่วอร์มชอบตัวนี้นะคะมากกว่าตัวอื่นที่วอร์มแบบเคยลองใช้มานะเพราะว่ามันอยู่ติดทนนานมากเลยนะคะแล้วคือแบบหางคิ้วของวอร์มไม่หายอ่ะเพราะว่าวอร์มนะคะอย่างที่สาวๆเห็นนะคะเป็นคนไม่ค่อยมีหางคิ้วนะคะหัวคิ้วก็ไม่ค่อยมีนะคะมีแต่แบบตรงกลางคิ้วเหมือนคิ้วชินจังอย่างที่สาวๆเห็นนะคะวอร์มก็จะเริ่มเขียนจากข้างล่างก่อนแล้วก็ค่อยมาเขียนข้างบนแล้วก็ค่อยแซมส่วนที่เหลือเข้าไปนะคะเอาล่ะคิ้วของวอร์มดูพอได้เนาะสาวๆคอนทัวร์ของวอร์มนะคะก็คอนทัวร์ของวอร์มก็ยังเป็นตัวเดิมที่ใช้มาตลอดนะคะใช้ตั้งแต่แบบเริ่มแต่งหน้าใหม่ๆเลยนะคะตั้งแต่จนถึงปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะคะนั่นก็คือ Bahama Mama นะคะ The Balm Bronzer คือวอร์มยังใช้ตัวนี้ตัวเดิมอยู่แล้วก็ที่ยังไม่เปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าแบบวอร์มคิดว่ามันยังโอเคอยู่อะแล้วคือพอลองไปใช้บรอนเซอร์ตัวอื่นอะไรอย่างนี้หรือว่าคอนทัวร์ตัวอื่นวอมก็กลับมาใช้ตัวนี้เหมือนเดิมอยู่ดีนะคะวอมจะมาคอนทัวร์ตรงจมูกก่อนนะคะตรงจมูกเนี่ยวอมก็จะใช้แบบเป็นที่เอาไว้ลงอายแชโดว์นะแต่วอมจะมาใช้คอนทัวร์จมูกนะคะวอมอยากได้แบบเป๊ะๆวอมก็จะมาคอนทัวร์ตรงข้างๆนะคือวอมเนี่ยจะใช้เทคนิคคอนทัวร์จมูกแบบนี้ต่อเมื่อตอนที่วอมจะแบบอยากได้จมูกแบบเป๊ะๆนะคะแล้วก็วอมก็จะมาคอนทัวร์ตรงกรอบหน้านะคะโดยใช้แป้งหัวตัดนะคะของซูเปอร์มัมกรอบหน้าอย่างนี้นะคะนะคะเราก็จะมาถึงขั้นตอนสำคัญก็คือการแต่งตาของเรานะคะแพลเลตที่วอมใช้มากที่สุดเลยนะในปี 2017 ที่ผ่านมานะคะก็คือของ Anastasia นะคะ Beverly Hills นะคะ Modern Renaissance นะคะเห็น beauty YouTuber หลายๆคนนะคะชอบใช้แพลเลตนี้นะคะแล้วตอนที่วอมอยู่อเมริกาเนี่ยวอมได้มีโอกาสไปช้อปปิ้งที่ Anastasia นะคะในเคาน์เตอร์ที่ Anastasia วอมก็เลยต้องสอยมาให้ได้นะคะสิ่งที่วอมชอบเกี่ยวกับแพลเลตนี้นะคะคือเฉดสีนะคะเฉดสีของมันเนี่ยวอมคิดว่าเป็นเฉดสีที่วอมจะใช้มากที่สุดนะคะตอนที่วอมอยู่อังกฤษนะคะในช่วงปี 2017 ที่ผ่านมาเนาะแบบมีคนแต่งหน้าโทนนี้เยอะมากสีแรกนะคะที่วอมจะลงนะคะก็คือวอมโทนสีนี้นะคะก็จะมาคัดเบ้าก่อนนะคะอย่างแรกเลยพิกเมนต์อันนี้เนี่ยพิกเมนต์ของแพลเลตนี้นะอยู่ติดทนนานตลอดทั้งวันเลยแล้วสีพอลงไปปั๊บเนี่ยบนเปลือกตานะเห็นปะชัดมากต่อมานะคะวงก็จะใช้สี burnt orange อันนี้นะคะวงก็จะมาลงบริเวณตรงนี้นะคะตรงกลางเปลือกตาก่อนนะคะแล้วก็ค่อยทึบเข้าไปข้างในนะลงแบบนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยวอมก็จะใช้แปรงอันเดิมนะคะที่วอมไปคัดเบ้านะคะมาเกลี่ยตรงบริเวณที่เป็นขอบนะคะให้มันเข้ากันนะคะวอมจะใช้สีเดิมเมื่อตะกี้นะคะแต่วอมจะใช้แปรงนี้นะมาลงใต้ขอบตานะคะอายแชโดว์ยังไม่เสร็จนะคะสาวๆแต่คือส่วนใหญ่เนี่ยวอมจะลงแค่นี้ก่อนแล้ววอมก็จะไปกรีดอายไลเนอร์แล้วก็กลับมาอายแชโดว์ใหม่นะคะในปีที่ผ่านมานะคะอายไลเนอร์ที่วอมชอบใช้นะคะก็คือของ Cover Art นะคะ Liquid Eyeliner Waterproof นะคะคือวอมเนี่ยได้อายไลเนอร์ตัวนี้มาจากทางแบรนด์นะคะทางแบรนด์เขาส่งมาให้นะคะรู้สึกถ้าจำไม่ผิดเนี่ยทางแบรนด์ Tell Me นะคะเขาส่งมาให้นะคะอายไลเนอร์ตัวนี้นะคะจะไม่ใช่เป็นแบบหัวผู้กันแบบที่วอมเคยใช้มาแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะก็จะเป็นอายไลเนอร์แบบนี้นะคะที่วอมชอบอายไลเนอร์ตัวนี้นะคะเพราะว่ามันสีดำเข้มอยู่ติดทนนานตลอดทั้งวันนะคะโอเคเลยสีแบบไม่เฟดเลยนะแล้วก็จะเป็น texture finish แบบสไตล์แบบมันเงานิดนึงนะคะคือปีที่ผ่านมานะคะคือถ้าวอมกรีดอายไลเนอร์เนี่ยวอมจะกรีดแบบโหดไปเลยนะหรือว่าถ้าไม่กรีดอายไลเนอร์นะคะวอมก็จะใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะเป็นดินสอนะคะก็ขีดไปแค่นั้นนะคะวอมก็จะกรีดข้างใต้นิดนึงด้วยนะคะให้มันออกมาเป็นนี้นะกรีดอายไลเนอร์กันไปแล้วนะคะวอมก็จะกลับมาที่อายแชโดว์ใหม่นะคะวอมก็จะใช้สีCyprus นะคะ Umber ตัวนี้นะคะมันก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลเนาะสีน้ำตาลเข้มมาลงตรงบริเวณหางตานะคะเป็นตัวนี้แทนนะคะของซูเปอร์มัม
เราจะใช้แปรงที่คัดเบ้านะคะเบลนด์เหมือนเดิมนะคะก็จะมาดัดขนตากันนะคะที่ดัดขนตาที่วอมใช้ก็คือของ Gino McGray เหมือนเดิมนะคะมาสคาร่าที่วอมใช้อยู่เป็นประจำนะคะในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือของ Maybelline นะคะ The Falsies Push Up Angel Mascara นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่วอมชอบมากเพราะว่าคือมันแยกขนตาวอมได้ดีนะคะแล้วก็ทำให้ขนตาของวอมเนี่ยดูยาวขึ้นนะถ้าถามว่าทำให้เพิ่มวอลลุ่มขึ้นด้วยหรือเปล่าก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นิดนึงนะคะแบบประมาณปานกลางอะถ้าเทียบกับรุ่นอื่นของ Maybelline นะคะแต่คือส่วนตัวแล้วเนี่ยวอมอยากให้ขนตาของวอมดูยาวมากกว่าวอมก็เลยชอบใช้ตัวนี้นะคะติดรุ่นเนี้ยชอบอย่างที่เราสาวเห็นนะคะขนตาของวอมแบบดูยาวขึ้นเราก็จะมาลงล่างตาขนตาล่างด้วยนะเดี๋ยววอมขอตัวไปติดขนตาแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวก็กลับมานะติดขนตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสาวๆวอมก็จะมาไฮไลท์หัวตานิดนึงนะโดยใช้วอมก็จะใช้สีเวอร์เมียนะคะสีนี้นะคะเป็นอายแชโดว์สีมุกนะคะแต่งตาเรียบร้อยแล้วนะคะวอมคิดว่าโอเคแล้วแหละบลัชออนที่วอมชอบใช้มากที่สุดนะคะในปีที่ผ่านมานั่นก็คือของ Supermum นะคะ Blushing Blush นะคะในสี 07 นะคะ California Poppy จะเป็นบลัชแบบสีส้มพีชนะคะคือวอมชอบมากเพราะว่าวอมคิดว่ามันเข้ากับสีผิวของวอมคือมันเนียนละเอียดดีนะคะแล้วก็อยู่ติดทนนานเนาะวอมก็จะมาปัดตรงบริเวณข้างแก้มนะคะไฮไลท์ประจำปีนี้นะคะที่วอมใช้อยู่ประจำนะคะตอนนี้แบบแพคเกจจิ้งฝาหลุดออกมาแล้วนะคะเรียบร้อยก็คือของ Revolution นะคะ Makeup Revolution London Strobe Highlighter นะคะก็จะเป็นสไตล์ strobing นะคะแทนที่จะเป็นแบบไฮไลท์วอมชอบไฮไลท์แบบนี้มากกว่าเพราะว่าวอมคิดว่าแบบมันใช้ในชีวิตประจำวันได้ดูแบบธรรมชาติมากกว่านะคะไฮไลท์ตรงนี้โหนกแก้มนะคะสันจมูกนิดนึงลิปสติกนะคะที่วอมโปรดปรานมากๆนะคะในปี 2017 ที่ผ่านมาก็คือของ MUA นะคะ Lux นะคะ Velvet Lip Lacquer นะคะคือวอมเนี่ยชอบลิปสติกสไตล์แมตต์มากกว่าที่จะเป็นแบบshiny นะคะวอมก็เลยชอบอันนี้มากสุดนะแล้วก็วอมคิดว่าเป็นตัวโปรดที่สุดในปี 2017 นะคะเพราะว่าวอมเนี่ยหยิบใช้บ่อยมากที่สุดนะคะถ้าเทียบกับลิปสติกอื่นๆนะคะนี่ก็คืออันนี้คือสีที่วอมทาอยู่นะคะก็คือสี Gravity นะพอแห้งแล้วนะมันก็จะแบบไม่เปื้อนไปที่ไหนนะคะหรือว่าพอวอมไปโดนอะไรเนี่ยมันก็จะไม่เลื่อนออกมานะคะคือถ้าวอมไม่กินอะไรเยอะแยะนะคะมันก็อยู่ติดทนนานตลอดทั้งวันเลยนะแบบใช้ได้เลยชอบมากไอเทมสุดท้ายนะคะที่วอมชอบมากนะคะในปีที่ผ่านมานะคะก็คือ Urban Decay นะคะ All Nighter Makeup Setting Spray นะคะจะชอบฉีดทุกครั้งเลยนะตอนที่แต่งหน้าเสร็จนะคะเพราะว่าคือวอมอยากจะให้เมคอัพของวอมเนี่ยแบบอยู่ติดทนนานว่าเรียน PhD นะคะก็เข้าตั้งแต่เช้าแล้วก็บางครั้งอยู่จนถึงดึกเลยนะใน lab ก็ต้องแบบให้หน้าอยู่ติดทนไปเดะนะคะแล้ววอมก็เป็นคนไม่ค่อยชอบเติมหน้านะก็เลยชอบใช้ setting spray นะคะเดี๋ยววอมขอไปทำผมแล้วก็แต่งตัวนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาหาสาวๆนะเอาละค่ะหวังว่าสาวๆจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วอมด้วยนะแล้วก็ถ้าใครแบบใช้เครื่องสำอางแบบเดียวกับวอมแบบว่าในปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยหรืออยากจะแชร์ว่ามีตัวไหนโดนเด็ดๆที่เพื่อนๆใช้มาในปีที่ผ่านมานะคะก็สามารถคอมเมนต์มาเมาส์มอยกันได้ด้านล่างเลยนะคะวอมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบใช้อะไรกันนะคะในปีที่ผ่านมาถ้าใครอยากติดตามวอมนะคะอย่าลืมกด subscribe ได้ด้านล่างเลยนะคะปุ่มอยู่ข้างล่างวิดีโอนี้เลยนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ